เนี่ยอ้วนหาวันนี้เด็ดน้ำกับพระทันวิ่งลากขันลงน้ำบุญลากขันลงน้ำบุญอ้าวบักอันนี้หาแนวยากมาให้กันอีกแล้วโอ้โหเจ้าสำนักมาเยือนถึงถิ่นนี่ต่างเลยกูก็เลยไปนู่นเลยไปไหนบ่อยกูจะเลยไปบุกข้างต้นไม้อยู่ดูปลาอะไรคัดไซส์ยังไงนายใช้บิ๊กหลายตัวนะเกี่ยวแล้วเผื่อมันชำรุดเผื่อมัน โอ้โห ขี่เลยเอาไปนู่นที่แรกอ่ะเอ้าไปโผล่ไปโผล่ซอยนี่กูขี่ไปบอดดินนี่หว่าขายแล้วขี่กลับมาไม่บอดเนี่ยอ๋อเต้นนะป๋าเต้นละเต้นเยอะเลยปลานำใส่ ใช้สวิงนี่เป็นประโยชน์ จะหึงเลย ให้ครบสูตรปะ เกี่ยวเยอะตัวเดียวตัวแค่3 ตัวปลาลำอ่อยยังมุ้ยอ่อยแค่มีอ่อยนี่ก็เขา ต้องอ้อยบัวเป็นเล็กอะไรครับเนี่ยไม่โดนแบวได้แบวหำปลาดูเราจะเจอถามกันดีใช่ไหมซอยอยู่ทางขวาป้าเห็นบ้านหลังนั้นไหมบ้านหลังเดียวเห็นบ้านหลังเดียวไหมขี่โตทำไมเนี่ยบอกว่าเลยมานิดเดียวเนี่ยขี่เลยไปทำไมไกลจังคุณดินไหนเป็นไป3 ไก่ตีเขาอะแล้วมีต้นไม้ใหญ่ซอยเข้ามา
ปลานิลบินได้เอ้ยปลานิลบินได้อุ้ยโอ้ตัวเบลอเลยไอ้เหี้ยอุ้ยไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยเกือบได้ดังคู่แล้วไอ้สัสหลุดได้ไงเนี่ยเจอชิงริวป่ะเจอซึกชิงริวป่ะ แมทชิ่งเดียวบ่ก็มาดีครับ จะไม่ตะเปอร์กลมๆมาหรอ จบเปอร์มีครับมีแต่ เหลี่ยม มีแต่อันนั้นเลยบักเหลืองๆเขียวๆเลยจักถือมาบุไม่มีแต่ทุกอย่างมีฮอนเม็ดโฟมโจโดนอ้วนมากปลา วันนี้บ่อธรรมชาติเนาะ โหลอกมานะเนี่ยไม่โดนได้ไงปลาตีไปไกลนู่นเสียงนั่นฟู ตีใกล้ไม่ใช่ชิงริวนะเลียดรอดเลียนแบบนะ รอดยังไงวัดปากชี่กับปลาไซนี่นะคันสิพุนนี่นะ
เห็นแต่หัวตี หมดเปล่าเนี่ยเสี้ยนตรงสีเลยเสี้ยน ถอดปุ๊บซับปั๊บเลยบ่ ฮะ หินบินได้ไอ้สัสปลานินบินได้ไอ้สัสพูดจะพูดก่อน ไม่ยังไงล่ะจ๊ะนายใส่น้ำอีกทีนี่อ่ะของฉันยังเกาะเลย